Hello สวัสดีจ้าสวัสดีงามๆสวัสดีสุขคนเด้อจ้าเด้อ Hey guys welcome to my channel Asian Mama USA always welcome you มาจากมื้อนี้มากินก้อยข้าวปุ้นนะจ๊ะก้อยขนมจีนใส่ปลาทูใส่กุ้งใส่ย้อน้ำจ้ะแซ่บๆเผ็ดๆ Today's noodle salad you guys so come join me มาจ้ะมากินคิดฮอดพี่ดาบ่ไปคิดฮอดแน่ This noodle salad spicy look fork and a chopstick ใส่ทั้งสอมใส่ทั้งอันนี้ เอาวางกันเอาสอมกันนะจ๊ะเอาสิได้ใส่มือคือเก่าแหละเผ็ดradish มาทำให้กินน้ำกันแซ่บๆใส่ปลาทูน้ำหมูยอ steam pork roll หิวจ้ะ I'm so hungry พี่ดาเพิ่งเลิกงานมาแซ่บกว่านั้นจ้ะใส่ปลาแดกน้ำปลาทูแมคเคอเรลแซ่บกุ้งตัวใหญ่จ้ะสุดยอดปลาแดกนัวมาจ้ะคำใหญ่ตัดสวดๆน้ำกัน
นนี้จะเป็นparsley แซ่บจ้ะพันอยากกินมาหลายมื้อเลยจ้ะแต่บ่ได้เฮ็ดเลยแซ่บเลยจ้ะพาสลีนี่แซ่บสุดยอดนะสมอยาก
ต้มยังไงเนี่ยจ้ะI love this parsley เวลามากขนาดนี้แซ่บพี่ดาก็อินเหมือนจ้ะอยากสิไปแล้วเนาะพี่ดาก็ขอขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ thank you ค่ะ thank you so much for coming join me พี่ดาก็ขอสุขุสุขคนมีความสุขสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะให้ร่ำรวยสุขุสุขคนแล้วพอกันคลิปหน้า I'll see you guys next time มีใกล้ๆ bye